ครับได้ยินเสียงดินอยู่ครับเมื่อกี้ครับอาจจะเป็นปลาช่อนไงครับ สายตึงอยู่นะครับรอดุนกันมันจะมีโตเพราะว่าสายตึงเลยครับสายต้มตึงเลยครับไล่สายไปสายไปสายไปโอ้ยใหญ่ครับใส่ลูกครับโอ้ยใหญ่ครับโอ้